อุปกรณ์กันขโมยสำหรับมอเตอร์ไซค์ล็อกดิสเบรกไซเรน LK303 ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับล็อกที่ดิสเบรกมอเตอร์ไซค์เพราะมีเสียงสัญญาณกันขโมยในตัวใช้งานง่ายพกพาสะดวกใส่ได้ทุกรุ่นเหมาะสำหรับผู้ที่มีรถและรถยังไม่หายหรือหายไปแล้วซื้อรถมาใหม่วิธีการใช้งานเพียงนำล็อกดิสไปเสียบล็อกที่ดิสเบรกและกดปุ่มเมื่อรถเกิดการสั่นสะเทือนเคลื่อนไหวมีการไขกุญแจรถจะมีเสียงเตือนดังขึ้นถ้ายังมีการเคลื่อนไหวสั่นสะเทือนหรือไขกุญแจสตาร์ทต่อไปล็อกดิสจะมีเสียงสัญญาณไซเรนดังขึ้นแบบเมื่อกี้จนกว่าจะไม่มีการเคลื่อนไหวสั่นสะเทือนเสียงสัญญาณก็จะหยุดไปเองหรือนำกุญแจมาไขออกเสียงสัญญาณก็จะหยุดเช่นกันขอบคุณค่ะ